วิธีใช้พลังจิตพิชิตโรคภัยไข้เจ็บผู้ที่ฝึกสมาธิภาวนานั้นแม้ว่าจิตจะยังไม่สงบเป็นสมาธิเท่าที่ควรก็ตามเมื่อจะใช้พลังจิตรักษาโรคภัยไข้เจ็บถ้าจะรักษาตัวเองให้อธิษฐานจิตนึกถึงบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงนดบันดาลให้โรคภัยไข้เจ็บของข้าพเจ้าหายแล้วกำหนดสติรู้ลมหายใจเฉยอย่าไปนึกคิดอะไรทั้งสิ้นเอาลมหายใจเป็นสิ่งรู้ของจิตสิ่งระลึกของสติดูลมหายใจเฉยอยู่เท่านั้นธรรมชาติของจิตนั้นเขามีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึกเขาจะเพิ่มพลังงานขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัวถึงแม้ไม่สงบบูบวาบแต่เขาก็มีพลังงานในเมื่อจิตมันเกิดความว่างขึ้นมาคือว่ามันอยู่เฉยๆแต่ยังไม่ใช่สมาธิเพียงแต่ว่างได้มันก็เป็นประโยชน์แก่ร่างกายเมื่อเราทำจิตให้ว่างได้มันจะมีสารตัวหนึ่งอยู่ใต้ต่อมสมองมันจะกระจายออกมาทำงานของมันทำให้กายเบากายสงบจิตสงบเป็นประโยชน์แก่ร่างกายและเป็นประโยชน์ทางจิตด้วยถ้าหากว่าจิตของเราสงบเป็นสมาธิอย่างแท้จริงการใช้พลังจิตรักษาโรคอาศัยลมหายใจเป็นสื่อโดยอธิษฐานจิตนึกถึงบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าหากว่าเราจะช่วยคนอื่นอย่างเราไปเยี่ยมคนไข้เราอาจจะบอกคนไข้ว่าเอานะฉันจะช่วยรักษาให้คุณหายแล้วเรากำหนดสำรวมจิตอธิษฐานถึงบารมีของพระพุทธเจ้าขอบารมีของพระพุทธเจ้าจงช่วยดลบันดาลให้โรคภัยไข้เจ็บของคนนี้หายไปแล้วเรากำหนดจิตเพ่งที่กายเขาแผ่เมตตาให้เขาเท่านั้นเองยิ่งใครมีพลังจิตมีพลังสมาธิมากเท่าไหร่ยิ่งทำได้ผลดีถ้าหากว่าเราชำนิชำนาญในทางสมาธิก็สามารถแก้โรคส่วนท่านผู้ใดถึงระยะที่จะต้องตายแล้วหมดอายุไขเอายาอะไรมาแก้ก็ไม่ได้ส่วนท่านผู้ใดที่ยังไม่ถึงระยะก็สามารถใช้สมาธิแก้โรคได้ส่วนผู้ไม่มีสมาธิแม้ไม่ถึงระยะที่จะต้องตายแต่ถ้าหากมีโรคร้ายเกิดขึ้นก็มีอันต้องตายไปก่อนก็มีเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับบุพกรรมที่เคยทำมาหลวงพ่อสายทองบำเพ็ญเพียรภาวนาด้วยการอดอาหารในครั้งนี้ได้10กว่าวันแล้วค่ำคืนนั้นวิญญาณภูมิเทพเทวาในสถานที่เทือกเขาแห่งนี้ได้ไปเข้าฝันชาวบ้านที่อาศัยอยู่เชิงเขาเทือกเขาลูกนี้บริเวณรอบๆนั้นมีพระภิกษุอาศัยรายรอบอยู่โดยมากและมีพระรูปหนึ่งธุดงค์มาจากประเทศลาวอายุพรรษาได้38พรรษาส่วนหลวงพ่อสายทองมีพรรษาน้อยกว่าพระรูปอื่นๆในละแวกนั้นวิญญาณเทพภูมิเจ้าที่ได้ไปเข้าฝันบอกชาวบ้านและชี้บอกให้ทราบถึงในบริเวณอาณาเขตบนรอบเทือกเขาแห่งนี้มีพระปฏิบัติดีอยู่เพียง2รูปแถวนี้มีพระ2องค์ให้เลือกใส่บาตรเอาเองนะครับพระ2รูปนี้วิญญาณภูมิเจ้าที่ได้มาเข้าฝันบอกแนะนำให้ชาวบ้านไปทำบุญกับพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้ง2รูปให้เลือกเอาพร้อมบอกลักษณะของพระทั้ง2รูปให้ได้รับทราบพอดีกับเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นที่เจ้าของบ้านที่วิญญาณภูมิเจ้าที่ไปเข้าฝันได้ถูกขโมยขึ้นบ้านขนทรัพย์สินต่างๆจึงอยากทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวจึงได้มานิมนต์หลวงพ่อสายทองลงไปรับบิณฑบาตชั้นภัตตาหารที่บ้านร่างกายหลวงพ่อสายทองยังอ่อนแรงโรยราอาการเจ็บปวดหน้าอกบรรเทาลงจึงยอมลงจากภูเขาเพื่อไปรับนิมนต์จากชาวบ้านเดินทรงกายลงจากภูเขาก็แทบไม่ไหวเซหน้าเซหลังจนมาถึงหมู่บ้านด้วยความปรารถนาอิ่มในกุศลผู้เป็นเจ้าของบ้านและชาวบ้านต่างได้พูดคุยกันอาหารวันนี้คงจะดีแน่คงได้บุญเยอะนะที่มีโอกาสนิมนต์หลวงพ่อมาฉันที่บ้านหลังจากรับประเคนอาหารแล้วหลวงพ่อสายทองได้สวดมนต์ให้ศีลให้พรแก่ผู้ศรัทธาจากนั้นจึงฉันภัตตาหารนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาอาการเจ็บป่วยปวดบริเวณหน้าอกของหลวงพ่อสายทองได้หายเป็นปลิดทิ้งโรคมาลาเรียก็หายขาดปลิดทิ้งเช่นกันช่วงเวลานั้นเป็นเวลาใกล้ปีใหม่อากาศหนาวเย็นลมพัดแรงเป็นช่วงหน้าหนาวต่อหน้าแล้งแต่ว่าน้ำในบ่อบนภูเขาแห่งนี้ชาวบ้านบอกให้ทราบว่าน้ำในบ่อนี้ไม่เคยเหือดแห้งมาก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นปีใดๆก็ตามหลวงพ่อสายทองได้ใช้น้ำในบ่อนี้เป็นแหล่งใช้สอยครั้งนั้นจึงได้ตั้งสัจจะอธิษฐานขณะไปส่งน้ำว่าถ้าหากว่าอยากให้เราอยู่บำเพ็ญต่อบนภูเขาลูกนี้ต่อไปน้ำที่อยู่บนถ้ำนี้ก็ขออย่าให้แห้งแต่ถ้าไม่อยากให้อยู่ก็ขอให้น้ำในบ่อบนภูนี้หมดลงแห้งเหือดภายใน 3. วันนี้เหตุการณ์ต่างๆยังเป็นปกตินับจากที่ตั้งจิตอธิษฐานพอวันที่3ปรากฏว่าน้ำในบ่อแห่งนี้ได้แห้งเหือดหมดไปไม่มีน้ำส่งหลวงพ่อสายทองแปลกใจอ้าวน้ำที่เราจะมาส่งเนี้ยมันไม่มีเลยนี่เขาไล่เราลงจากเขาแล้ว
เมื่อปรากฏนิมิตเหตุการณ์ขึ้นให้ทราบดังนั้นทางหลวงพ่อสายทองจึงได้เก็บอัฐบริขารเดินลงจากภูเขาออกวิเวกเดินทางต่อไปขณะนั้นได้พำนักปักกลดอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งขณะที่บำเพ็ญภาวนาอยู่นั้นจิตรู้ขึ้นมาว่าเราจะได้พบพระรูปหนึ่งพิจารณาในจิตจึงทราบเราเองก็อยากที่จะพบพระอาจารย์รูปหนึ่งและพระอาจารย์รูปนี้ก็อยากจะพบเราเช่นกันแล้วเรากับท่านจะได้พบเจอกันได้อย่างไรขณะนั้นหลวงพ่อสายทองกำหนดจิตถามผู้รู้ได้แสดงให้ทราบในการที่จะได้พบกันกับพระรูปนั้นเนี่ยเราต้องไปดักรออยู่ที่วัดแห่งนี้ไปยั้งรอที่นี่แล้วพระรูปนี้ท่านก็จะมาในสถานที่แห่งนี้ก็จะทำให้ได้พบกันพอดีหลวงพ่อสายทองจึงได้ไปดักรอพระรูปดังกล่าวในสถานที่วัดแห่งนั้นล่วงหน้าเมื่อถึงวันกำหนดนัดหมายที่ผู้รู้ในจิตแสดงให้ทราบปรากฏว่าวันนั้นพระรูปที่หลวงพ่อสายทองต้องการพบเจอได้เดินทางมาในสถานที่แห่งนี้จริงๆเมื่อหลวงพ่อสายทองเห็นพระรูปนั้นอย่างเท้าเข้ามานั้นท่านมาแล้วตามความเป็นจริงที่ทราบจากจิตบอกให้รู้การได้พบเพื่อนสมิทธรรมครั้งนี้ทำให้ได้แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ต่างๆให้กันรับทราบจากนั้นจึงชักชวนกันเดินทางต่อไป